สำหรับควาน2 หน้าด้ามนี้นะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการเข้าริมแต่ว่าด้ามนี้จะพิเศษอีกนิดนึงคือเราจะเข้าริมแบบสตาร์นะครับเป็นความแปลกใหม่ของพวกเราแล้วเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันดูจากช่างอ้วนมานะในกลุ่มเราจะลองทำริมแบบสตาร์ดูนะครับเผื่อเป็นความรู้ใหม่โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลย